ครับสวัสดีครับวันนี้งานที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นงานแข่งเรืออีโปงนะครับณบึงหัวทะเลวันที่25เดือนธันวาปี56ของเรานี่เองนะครับก็ทางเทศบาลหัวทะเลได้จัดนะครับงานขึ้นเพื่อให้ชุมชนทั้ง17ชุมชนและ12หมู่บ้านได้ร่วมกันสนุกสนานกับการแข่งเรือครั้งนี้นะครับนะครับในงานแข่งเรือของชุมชนที่13นะครับหมู่4ของเราบ้านหนองสองห้องลมเย็นของเรานี่ครับก็ให้ความสำคัญกับเด็กๆนะครับที่เป็นเยาวชนอยู่นี่นะครับจะได้กล้าแสดงออกนะครับนี่นะครับก็เห็นกันได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นการผลักดันให้กลุ่มเด็กๆและเยาวชนได้กล้าที่แสดงออกในทางที่ถูกต้องในทางที่ดีนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือกับชุมชนที่13นะครับตรงนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญานะครับของชุมชนที่13นะครับที่เรามีทั้งขนมเปี๊ยะหนึ่งฤทัยนะครับอร่อยมากนะครับแล้วก็เจ้านี้แล้วก็ไม่ว่าแต่เขียงนะครับหมู่บ้านหนองสองห้องเราขึ้นชื่อเลยนะครับในการทำเขียงนะครับครับยังไงก็ขอฝากด้วยกันละกันนะครับกับชุมชนที่13นะครับบ้านหนองสองห้องบ้านเรานะครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสาวงามที่นำขันทองมานำน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยมีหมวดโลดนะครับแล้วก็จะมีนายกเทศบาลหัวทะเลนะครับก็ท่านเอกภพ จงวรศักดิ์นะครับก็นำน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะนำไปนะครับเป็นสิริมงคลไปเทที่บึงหัวทะเลนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับครับนี่สาวงามของเรานะครับชัดนะครับในตอนเวลาแห่นะครับในชุมชนแต่ละชุมชนนะครับก็มีความสนุกสนานนะครับเป็นการแสดงออกของชาวบ้านนะครับได้สนุกสนานกันมากนะครับนี่ครับมีการต่อยมวยนะครับแล้วก็มีการละเล่นหลายอย่างนะครับในงานครั้งนี้นะครับก็มีว่าแต่มีการละครย้อนยุคนะครับหลายๆอย่างนะครับที่นำมานะครับนี่มีการรำลิเกนะครับครับมีหลายๆอย่างนะครับในการแห่นะครับในครั้งนี้
ำมาทำเป็นวิดีโอในครั้งนี้นะครับเราก็จะนำไปลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับใน YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปนะครับว่าชอโคราช2014นะครับชอโคราช2014นะครับท่านจะเห็นได้เลยนะครับว่าผลงานเราจะมีมากมายนะครับของชุมชนนะครับก็ขอฝากพี่น้องด้วยครับ
นะครับก็นายกนะครับหัวทะเลก็ได้เปิดงานนะครับอันนี้ก็ที่ท่านเห็นนะครับก็จะมีผู้ใหญ่บ้านนะครับของหมู่4ของเรานะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเป็นการปล่อยตัวนะครับของเรือแข่งนะครับนี่คือเรืออีโปงนะครับที่ลูกหลานเราจะได้ทันเห็นหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะครับแต่นี่ก็เป็นการแข่งขันมีความสนุกสนานกันมากนะครับในวันนี้นะครับครับเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าดูรอยยิ้มนะครับของพี่น้องนะครับทุกคนนะครับมีความสนุกนะครับกล้าแสดงออกกล้าที่จะทำนะครับในการแข่งเรือโป่งครั้งนี้นะครับเราก็ได้ชัยชนะนะครับชัยชนะคือชนะทางด้านจิตใจนะครับเราได้มาทำเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมครั้งนี้นะครับนั่นคือการชนะของเราแล้วนะครับแพ้ชนะคือเกมกีฬานะครับครั้งนี้เราก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับต้องขอบคุณคุณพ่อหมดโลดด้วยนะครับที่แกทุ่มเทในการจัดงานนะครับให้ความสำคัญกับทุกฝ่ายทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับครับในยามเย็นของวันการแข่งเรืออีโปงมาในวันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นตกเย็นมาทางเทศบาลหัวทะเลนะครับก็มีการจัดเวทีขึ้นนะครับก็มีนักร้องรับเชิญนะครับไม่ว่าแต่น้องเอิญเดอะสตาร์นะครับศิลปินดังๆก็มานะครับในวันนี้นะครับแล้วก็หนุ่มหล่อสาวงามนะครับก็มีการเข้าประกวดนะครับของแต่ละพื้นที่นะครับยังไงก็ช่างนะครับในการแข่งขันในวันนี้นะครับก็เป็นเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอฝากไว้อีกนิดนึงนะครับว่าเราจะอยู่ชุมชนไหนหรือหมู่ไหนขอให้เราเป็นคนที่ดีและสามัคคีกันนะครับนั่นคือพลังที่ดีที่สุดนะครับในครั้งหน้านะครับจัดงานหรือมีกิจกรรมของชุมชนอีกขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับร่วมสนุกกันนะครับทำคนเดียวทำไม่ได้ครับถ้าไม่ได้พี่น้องทุกท่านนะครับการจัดทำวิดีโอนี้จัดทำโดยหนุ่มนะครับเป็นคนผู้จัดทำนะครับเห็นความสามัคคีของพี่น้องแล้วผมอยากให้เห็นกันเยอะมากกว่านี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ